Hi everyone, we're back. Car Sanook with Johnny. Today we're meeting Khun Kai, Autocraft, one of the leading restorers of American muscle cars in Bangkok, Thailand. Here we are at Autocraft, classic or vintage cars, American muscle cars and a dragster as well. British, Bentley, MG, Italian Alfa Romeo 1300 Junior, and German Porsche 911 at different stages of restoration. As you can hear the banging and all the craftsmanship going on here at Autocraft. Location, location, location. Where are we? Well, this is in Bangkok between Lat Phrao and Nava Min. The street, the soy is 101 Po Khao, Lat Phrao 101. สวัสดีครับชื่อเฉลิมพลโชลิตครับชื่อเล่นชื่อไก่นะครับเป็นเจ้าของอู่ออโตคราฟที่ทำรถเก่าในกรุงเทพเริ่มธุรกิจทำรถมาประมาณอายุใกล้ๆ20 ปีใช่แล้วก็เริ่มจากทำส่วนของงานสีเป็นหลักแล้วก็พัฒนาต่อมาทำงานเกี่ยวกับแข่งรถทั้งทางเรียบแล้วก็แดร็กแล้วก็เริ่มหลงไหลในรถเก่าคลาสสิกทั้งหลายก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้แล้วก็เริ่มพัฒนาต่อยอดนะครับเริ่มทำจริงๆเลยเนี่ยเริ่มทำจากรถ BM คันเล็กๆครับ BM 2002 1602ประมาณนี้ครับแล้วก็มาเริ่มทำต่อในส่วนของอเมริกันมัสเซิลเริ่มอยากรู้ว่ามัสเซิลคาร์ของฝั่งอเมริกาเนี่ยทำไมเหตุผลอย่างไรถึงรูปทรงเป็นอย่างนั้นช่วงล่างเป็นอย่างนี้เพราะอะไรแล้วก็เริ่มศึกษามาเรื่อยๆนะครับเริ่มทำคันแรกเลยถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Dodge Charger 1970ครับสีดำคันต่อมาก็จะเป็น Dodge Challenger แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลยเป็นChevrolet Camaro แล้วก็Oldsmobile แล้วก็ Impala แล้วก็หลากหลายรุ่นแล้วที่มาชอบหนักๆก็น่าจะเป็น Ford Mustang เริ่มตั้งแต่ปี1964 65 66แล้วก็มา67ทีนี้ก็มาเรื่อยๆ69 70 71 72 73ก็ประมาณนี้จะมีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ทำอยู่ก็จะเป็น Corvette ไล่ตั้งแต่ Corvette C2 Corvette C3 เจนแรกนะครับจนถึงปีหลังๆละปี1977-78ก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็ศึกษาพยายามที่จะพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆโดยใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพสูงครับภายนอกเป็นรุ่นเก่าแต่ภายในจะเป็นรุ่นใหม่ละจะเป็นแผงประตูรุ่นใหม่จะเป็นอะคันทาร่าเป็นอะคันทาร่าแล้วนู่นก็จะเป็นแผงใหม่หมดเลยโดยที่ใช้ระบบไฟฟ้าเป็นกระจกไฟฟ้าต่างๆครับเบาะก็จะเป็นเบาะรุ่นใหม่ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดตอนจบนะครับคันนี้1 ปีครึ่งครับ 1.5 เพราะว่าทำทั้งหมดเลยคันนี้เสร็จไปแล้วรอเปลี่ยนใส่เครื่องยนต์เนี่ยครับช่วงล่างใหม่ทั้งหมด1968ครับคันนี้ที่วางแผนไว้ประมาณปีเศษๆนะครับก็คือเปลี่ยนพื้นใหม่ทั้งหมดเลยให้เป็นพื้นที่เหมาะสมกับไฟเบอร์กลาสเพราะตัวรถเนี่ยCorvette เนี่ยจะเป็นบอดี้ที่เป็นไฟเบอร์กลาสเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุของไฟเบอร์กลาสเนี่ยค่อนข้างจะ 4-50 ปีเนี่ยค่อนข้างนานละนะฮะทีเนี้ยก็ต้องไล่ใหม่หมดแล้วก็ไล่เรื่องของอะไหล่ต่างๆนะครับพวกภายในพวกเบาะพวกพรมประมาณอย่างนี้ครับแล้วก็ช่วงล่างก็ไล่เปลี่ยนอะไหล่ที่สึกหรอตามอายุครับคันนี้เป็น Mustang 1965นะครับเป็น Mustang Coupe ด้านล่างทำใหม่ทั้งหมดโดยที่ทำเป็นเฟรมนะครับเป็นสเปซเฟรมทั้งหมดแล้วก็ช่วงล่างปีกนก
ด้านหน้าเนี่ยเป็นปีกนกคู่ละเป็นช่วงด้านหลังเป็นช่วงล่างอิสระละจะค่อนข้างโชคอัพปรับโชคอัพไว้ 30 องศานะครับจะค่อนข้างขับคันนี้สามารถขับในแทร็กได้เลยส่วนเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องของทางเชฟนะครับเป็นเครื่องสโตเกอร์เป็นตัวแข่งละฝาสูบเป็นฝาที่ตกแต่งมาจากโรงงานละเป็นของแบงเกอร์นะครับส่วนของระบบเบรกก็เป็นดิส4 ล้อละครับผมตัวโครงสร้างหลักเนี่ยมีโลบาร์โลเคททั้งคันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันโดนทำมาเพื่อโชว์แต่ในอนาคตเนี่ยสักพักใหญ่ๆเนี่ยคงได้เห็นวิ่งตามสนามแข่งแหละครับ I hope you enjoyed our Carson Oak special. This is Johnny. Don't forget to like and subscribe.